เกิดเหตุพายุคลื่นลมรุนแรงที่พังงาซัดเรือประมงขนาดใหญ่ล่มในทะเลอันดามัน30ชีวิตลอยคอเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนนางสาวอุมากรแพรใหญ่กำนันตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาได้รับแจ้งว่ามีเรือประมงอวนลากขนาดใหญ่ชื่อเรือธนากรหนึ่งถูกพายุพัดล่มในทะเลห่างจากฝั่งประมาณ20ไมล์ทะเลในเส้นทางบ้านทับละมุหมู่เกาะศรีลันทำให้ลูกเรือและไต่เรือประมาณ30คนต้องลอยคอว่ายน้ำอยู่ในทะเลซึ่งขณะนั้นทางพลเรือตรีนันทพงศ์มารารัตน์ผู้บัญชาการฐานทัพเรือพังงาได้สั่งการให้ทีมกู้ภัยทางทะเลเรือและพยาบาลนักประดาน้ำของฐานทัพเรือพังงาออกไปช่วยเหลือเรือประมงลำดังกล่าวเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าได้ออกไปจับปลาในทะเลตั้งแต่เย็นวานนี้ซึ่งคืนที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักและมีลมกันโชกแรงจึงทำให้เรือประมงลำดังกล่าวที่กำลังจะเดินทางกลับเข้าฝั่งถูกพายุคลื่นลมซัดจนพลิกคว่ำส่งผลให้อุปกรณ์หาปลาได้รับความเสียหายจมลงในทะเลแต่โชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิต